รมิดยกหยุดโลก by Nivea Men Black and White ตอนที่ 2 โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสวัสดีครับผมพงษ์วิเชษฐ์พงษ์จิตรเดชสกุลวงศ์นะครับ OSK 140วันนี้อาจจะเป็นลุคที่แปลกหน้าแปลกตานิดนึงไม่ค่อยได้เห็นผมใส่ชุดนักเรียนรู้สึกยังไงบ้างใส่ชุดนักเรียนอีกครั้งเด็กอีกครั้งแต่วันนี้ครับผมไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนมาดูกันว่าคนที่จะมาจตุรมิตรกับผมเนี่ยจะเป็นใครพี่ทีมงานครับโอ้โหเรียกว่าหน้าตาแบบนี้เนี่ยไม่พ้นเพจคิวบอยแน่นอนพี่ทั้งคู่บอกว่ามีพลังพิเศษคนนี้ควบคุมคอมพิวเตอร์ได้แล้วคนนี้ทำของหายได้ไปดูกันว่าเขาจะยังใส่ชุดนักเรียนได้หรือไม่เดี๋ยวเราไปตามหาเขากันครับที่สวนกุหลาบวิทยาลัย let's goครับผมตอนนี้ก็ถึงในโรงเรียนแล้วเด็กทุกคนก็จะไหว้พ่อปู่สวนกุหลาบสักรอบหนึ่งก่อนและข้างหลังครับทุกคนตึกยาวนี่คือแลนด์มาร์คที่สำคัญที่สุดตอนแรกเนี่ยเขาจะให้แบบพวกเด็กม.1 เรียนแต่ผมอยู่ EP ผมก็คือได้เรียนม.1 ม.4 ม.5 ม.6 ผมก็อยู่ตึกยาวประจำเลยมันจะมีห้องแบบกุหลาบฟ้าแบบว่าไว้สำหรับเรียนพิเศษเหรอผมก็ไม่เคยไปจะมีห้องกุหลาบเพชรสำหรับเด็กฉลาดและแน่นอนผมก็ไม่เคยไปไม่ค่อยได้ใช้ facility อะไรเท่าไหร่ในโรงเรียนครับแต่ว่าเป็นโรงเรียนที่ให้ประสบการณ์ดีๆแล้วกันอะไรอย่างนี้คนหายครับคนหายตามหาคนหายครับคนหายตามหาคนหายหนุ่มเสียงอะไรวะโอ้ยตามหาคนหายครับมีใครเจอสองคนนี้ไหมครับหายครับเสียงอะไรวะไอ้หนูเฮ้ยพี่เรียกใครอ่ะเฮ้ยอ๋อผิดหนูหน้าตาคุณมากผิดหนูนี่ครับจริงๆครับพี่ชิวะกูดูจริงเรื่องอะไรเดอะอะไร EP นะ English program กลับบ้านแล้ว The Gifted เอาสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยครับพี่สวัสดีครับมาเยือนทั้งทีผมแนะนำตัวเลยกันโอเคครับผมซิงค์ฮาริสนะครับ BCC รุ่นปัจจุบันนะครับ162ครับปัจจุบันครับปัจจุบันเมื่อ10 ปีแล้วเป็นศิษย์เก่าครับคริสเตียนกรุงเทพคริสเตียน162ครับผมนะครับชิมอนนะครับผมก็มาจากอัสสัมชัญนะครับรุ่น AC 132ครับครับถือรูปเราหน่อยฮะถือรูปเราหน่อยคือรูปเดียวเนี่ยอาจจะยืนยันตัวตนไม่ได้อย่างผมอาจจะต้องขอเบิกอีกรูปหนึ่ง1 2 3ปึ๊บให้ดูอุ้ยน่ารักรอยยิ้มหายไปไหนอะเมื่อกี้คุณรู้ไหมทำไมต้องเป็นเรา3 คนทำไมอะพี่ผมถามคุณนึกแล้วชอบในการรับทำไมอะพี่เฮ้ยเรามีอะไรที่เหมือนกันนะผมคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับฟุตบอลเพราะว่าอย่างที่ผมเห็นคุณก็เป็นนักบอลเก่าส่วนคุณก็ได้อยู่สตาร์ลิมปิกสตาร์ลิมปิกก็มาอยู่ส่วนผมก็ไม่มีอะไรเลยข้ามมันไปเลยดีกว่ามีนิดหน่อยมีจัตุรมิตรเหมือนกันเราเคยทำจัตุรมิตรด้วยกันอันนี้ผมคิดว่านี้เพราะว่าชื่อรายการของเราก็คือจัตุรมิตรฉะนั้นถ้าเกิดพูดถึงจัตุรมิตรเนี่ยพวกคุณคิดถึงอะไรคุณมีความทรงจำที่เกี่ยวกับจัตุรมิตรไหมเรียกว่าเป็นความทรงจำที่จำไม่ลืมแล้วกันช่วงม.ต้นนี่ขึ้นไปแปลกสอนถูกเหนื่อยมากคือผมมาเห็นทางเพจจัตุรมิตรของพงษ์เขาจะมีแบบว่าขึ้นเป็นแปลอักษรเป็นลูกเขาเลยตอนนั้นอันนี้มาเป็นศิลปินแล้วใช่หน้าตรงนั้นจะเป็นมีพีวสุกับขุนพลบัส2 คนใช่เขาอยู่ใช่แล้วก็มีผมอีกคนนึงโอ้โหซึ่งอีกคนนึงก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันขึ้นเดี่ยวครับผมเดี่ยวเลยขึ้นก่อนทุกคนด้วยครับมันก็เป็นยุคกันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถือว่าดีใจด้วยเพราะว่าแบบว่าไปขึ้นแบบโอ้โหนานๆแบบว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้แบบว่ามีอะไรเล่าประสบการณ์หน่อยการเป็นลีดจัตุเป็นยังไงช่วงของผมนะมันจะแบบโอ้ลีดทุกคนแบบตะโกนแหกปากกันทุกคนเพื่อแบบสั่งสแตนแบบว่าแบบร้องเพลงอะไรเงี้ยพูดถึงลีดเมื่อกี้ครับผมยังจำท่าเต้นของลีดสมัยนั้นได้ไหมจำได้บ้างมันยังท่าเต้นเดิมอะไรอย่างนี้แต่ว่าแบบอาจจะเลื่อนบ้างของคุณจบมากี่ปีแล้วนะ3 ปีผม3 ปีแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วตอนนี้พี่อยากเห็นมากเลยว่าท่าเต้นของพงษ์เนี่ยยังได้อยู่ไหมเป็นพงษ์เต้นกับน้องๆมัดโรงเรียนไหมมัดโรงเรียนเอาจริงปะผมมีความลับที่ผมไม่เคยบอกใครมาก่อนคือช่วงโปรเจกต์อัลฟาเนี่ยผมอะไปออดิชั่นใช่ไหมแล้วเขาบอกให้ผมอะเต้นลีดโรงเรียนแล้วผมอะ เต้นผิดหมดเลยเต้นผิดหมดเลยแต่เขาไม่รู้แต่มันหน้าไว้ก่อนตอนนี้ฟื้นยัง
ยัง เอาความลับถูกเปิดเผยซะแล้วอ่ะไหนๆวันนี้มาเยือนถิ่นเก่าแล้วนะครับ เราขอทดสอบความจำท่าลีดกันหน่อยเพื่อจะได้เช็คท่าที่ถูกต้องไปด้วยในตัว แอบโกงไม่ได้แล้วเด้อ พร้อม3 4 3 4พร้อม3 4สีงามพร้อม3 4สีงามอลามโลชมพูฟ้างามยั่วยวนชวนประชาให้เห็นเด่นงามจริงยิ่งเห็นเป็นโชคชัยเราไม่ควรสะหวนเกียรติพยายามเยียดยอมให้เรามุ่งหวังกำลังใจเฉียวเชยไม่หวั่นหวาดเพื่อพวกเรานักเรียนส่วนกุหลาบใจมันคงสื่อต้ององอาจไม่ยอมคาดวาดผู้ได้3 4พร้อม3 4 และทั้งหมดนี้ก็คือลีดจตุรมิตรสวนกุหลาบ และผมสำหรับใครนะครับที่อยากไปให้กำลังใจน้องๆนะครับผมก็สามารถไปให้กำลังใจน้องลีดได้ที่งานจตุรมิตรปลายปีนี้ครับผม วันนี้มีเกมมาด้วย อ๋อใช่ครับผมวันนี้มีเกมนะครับผมเกมแรกนะครับผมเป็นเกมง่ายๆเลย เกมส่งต่อท่าเต้นนั่นเองซึ่งพวกพี่เนี่ยจะอยู่ข้างหน้าแล้วก็จะเต้นท่าเต้นเพลงของจิมทีวีซึ่งไลเซอร์มิวสิกนั่นเองแล้วก็ให้โฮมเป็นคนทายว่าเพลงนั้นคือเพลงอะไร หวานเจี๊ยบ ง่ายๆเลยง่ายๆเลยวัดความเป็นดีกรีนักเต้นของลีดสวนกุหลาบและเป็นดีกรีศิลปินของ Lyser Music จะเป็นยังไงต้องไปดูครับท่านผู้ชม ยกที่หนึ่งส่งต่อท่าเต้น เอาละครับผมสำหรับเกมแรกยกที่1นะครับย้ำกติกาอีกรอบหนึงนะครับผมพี่ซิงและผมนะฮะจะเต้นนะครับผมแล้วก็ให้โฮมเป็นคนทายนะครับว่าเพลงที่เราเต้นเนี่ยคือเพลงอะไรนะครับซึ่งเป็นเพลงใน Lyser Music หรือว่าในจิมทีวีอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งดีกรีของการใช้ร่างกายของเราก็รู้อยู่แล้ว ก็แค่รักก็แค่รักพอแล้วเนาะมาถ้าพร้อมแล้วนะครับผมไปเล่นเกมกัน นี่ไงมา แม่ตั้งใจดูสุดๆเลยครับ เอ้าเรียกชิมอนได้เลย ชิมอนยังดูงงๆกับท่านะครับ ดูและจำให้ดีมา ชิมอนมาทั้งหน้าและมือเลยครับ โอ้โห แค่นี้เลยรู้เลยเป็นเพลงของใคร โฮงของไรแค่น ห้องไหลแค่นเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ โคตรโฮงโคตรเอามันโคตรจริงหรือว่ารักเราโคตรโฮงโคตรเอาโคตรจะโฮงโฮง โคตรโฮงโคตรอ๋อขาอย่างนี้เมื่อกี้พี่ซิงอย่างนี้ ไม่แต่ถือว่าส่งเมสเสจได้อยู่ เอาจริงๆนะ อยู่แค่เนี้ยไม่อายหรอกลองดูข้างบนดิ ผู้ชมเยอะมาก เพลงที่ 2 ชิมอนเป็นคนแรกบ้างเลยครับอ่ะพร้อมแล้วก็ส่งให้ซิงเลย เพลงนี้เหมือนจะดีนะครับ ช่วง 1 ช่วง ประมาณนั้นแค่นั้นได้แค่นั้น 2 งานหนักอยู่ที่หงแล้วเลยครับ เพลงอะไรวะดูพี่อาจจะยังไม่เคลียร์ ขออนุญาตชิมอนเมื่อกี้คือตอนแรกอ่ะอินโทรมันมีหลายท่ามากแต่นี่ตัดแค่ฮุกมาเต้นอย่างนี้ ได้ไม่ต่างจากกูเลย และเพลงนี้คือหยอกไม่หลอก หยอกไม่หลอกเป็นคำตอบที่ ผิดครับ อันไหนอยากรู้คำตอบเดี๋ยวรู้คำตอบ เธอใจเธอนั้นยังว่างอยู่ให้ฉันเข้าไปดู โอ้โหคำตอบที่ถูกต้องคือเพลง Knock Knock นั่นเองอ่ะไม่เป็นไรนะครับ ยังมีอีก1ข้อให้แก้ตัวเลยครับ มาอีกเพลงหนึ่ง เพลงสุดท้ายซิงอย่าให้พลาดล่ะแม่เพลงนี้ข้าไปทางน่ารักตะมุตะมิเลยนะครับ จริงจัง
อะไรสักอย่างอะไปเถอะลองดู ชิปมอนมีเพิ่มสเต็ปขาให้ด้วยนะ คุณ รับ อยู่ นี่ คุณอยู่สู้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  น่าจะไม่ยากนะ ไม่คุณมากคุณนี่ไม่ต้องสู้คุณมากชัดกว่านี้ไม่มีแล้วสู้โอ้ยมึงรู้แล้วเพลงงอเป็นคำตอบที่ เพลงง้อถูกต้องครับ ยังไม่หายก็ยังไม่ท้อไม่งอนจะไปง้อให้รู้ว่ารักแค่เธอ Baby นั้นฉันก็จะง้อต่อไป อันนี้มันแค่วอร์มไม่ได้เก็บคะแนนอะไรอะนะครับ แต่ก็จริงจังกันสุดๆไปเลยตอนนี้พักเรื่องเล่นแล้วมันนั่งเล่ากันดีกว่าครับ วันนี้พี่รู้ป่ะทำไมต้องเป็นพี่2 คน ทำไมครับ อย่างที่พี่ซิงบอกนะฮะพี่ชิมอนพี่เป็นนักเตะระดับ world class แล้วพี่ระดับไหนพี่ได้โลคลาส โลคา แต่นั่นแหละคือเป็นเรื่องของฟุตบอลนะครับงานจตุรมิตรไม่มีไม่ได้ นอกจากเชียร์แล้วก็ต้องมีแบบฟุตบอลด้วยอะไร เป็นกิจกรรมร่วมสานสัมพันธ์ ถูกต้อง แต่ในชีวิตจริงพวกคุณก็เตะบอลจริงๆคุณน่าจะอินกันนะ ใช่เตะบ้างแบบว่าเวลาเพื่อนนัดอะไรก็ไปเจอเพื่อนบ้าง อันนี้พูดจริงๆแต่ก่อนอ่ะเคยเป็นนักกีฬาฟุตบอล ไหนเล่าประสบการณ์ ถ้าพูดถึงเบื้องลึกเบื้องหลังแต่ก่อนจริงๆเคยเป็นนักฟุตบอลจริงๆ ครับ เตะมาประมาณแบบ 3-4 ปีอะไรอย่างเงี้ยเลย อุ้ย นะ จริงจังด้วย พอไปประมาณแบบสักประมาณแบบป .3 ป .4 อย่างเงี้ยเราเริ่มรู้สึกว่าแบบเล่นยังไงก็แบบไม่ค่อยได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้านก็คือแค่แบบว่าเดาะบอลอะไรอย่างเงี้ยก็พอได้อยู่พอมีแบบว่า สกิลเล็กๆ เดาะได้ น้อยๆ นิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้ แม่ก็รู้สึกแบบว่าเตะมาตั้งนานแล้วยังแบบฝีมือไม่พัฒนาสักทีใช่ปะก็เลยส่งไปเรียนเข้าคอร์สจริงจังเลยแบบมีแข่งขันอะไรอย่างงี้เลย ไปเรียนอยู่ประมาณปีนึงแล้วก็เหมือนแบบมันจะมีแข่งจริงๆจังๆ ได้แชมป์ ใช่เขาได้แชมป์แต่กูไม่ได้ลง คือทีมผมว่าได้แชมป์ ครับผม แต่ผมมาเป็นตัวสำรอง พอไปแข่งตรงนั้นปุ๊บแล้วไม่ได้ลงก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่ทางแล้ว กลับมาที่โรงเรียนก็เลยเดินไปบอกครูขอออกอะไรอย่างงี้ ก็เลยไปทางสายดนตรีแทน ใช่ อะไรอย่างงี้ ใช่ พี่มีไหม ถ้าเป็นเวจริงจังก็มีขั้นอยู่ไปเก็บตัวต่างจังหวัดเลย คือแบบว่าไปเข้าค่ายเก็บตัวแบบซ้อมจริงจังเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นอะไรอย่างงี้แล้วก็เคยไปคัดทีมชาติด้วย แต่ก็เกือบติดแล้วกัน แต่จริงๆชิมอนฝีมือมันดีนะแต่แค่แบบว่ามีติดเรื่อง บาดเจ็บนิดหน่อยเมื่อก่อน ร่างกายนิดนึงใช่ไหม ครับ โอ้โหไม่งานนะเมสซี่กับเมสซี่เหรอ โรนลโด เออ มาเลย สบายมากฮะเกี่ยวกับฟุตบอลนี่มาได้เลย ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้ว ก็แชมป์ ขิงไปเนาะ ไม่อยากพูดเยอะไม่อยากพูดเยอะ ของผมก็ ของวงดีกว่า ผมก็มี อ่ะ แต่เป็นช่วงแบบประถมแต่ของผมมันจะเป็นแบบฟุตซอลเพราะแบบเป็นแบบเล็กๆอะไรอย่างงี้ตอนแรกผมแบบตัวใหญ่สุดผมก็เลยเป็นโกไปแข่งกับโรงเรียนในเครืออะไรเงี้ยครับโห16-0อ่ะ โอ้ยิงเขาได้เหรอ ผมเสียทุกลูก อันนี้เรื่องจริงป่ะ เรื่องจริง คือเอาจริงๆนะ การที่กูไปแข่ง FC กูว่ามึงน่าเลิกกับกูอีกนะ หลังจากนั้นเลยก็เลยเลิกเลยไง เอาเลิกจริงเหรอ เลิกเลย แต่ทำไมถึงกลับมาเตะบอลนะ ก็เตะสนุกครั้งแรกเลยที่ผมมาเล่นในสวนกุหลาบ แล้วไง ม.1 ใช่ป่ะผมยังไม่รู้จักใครเลยเขาเห็นเล่นกันเตะบอลพลาสติก พอบอลมาถึงที่ผมใช่ป่ะผมมองหน้าเพื่อนคนหนึงแล้วก็แบบว่ายิ้มให้ช่วงนั้นอินาซึมะกำลังมา การ์ตูน ส่งให้เพื่อนแล้วก็ยิ้มไม่ทีนึงแซบหน้าแล้วจากนั้นก็เล่นเข้าขากันสองคนนี่แหละครับ เป็นดูโอ ถูกต้องตอนนั้นยังไม่รู้เลยเพื่อนคนนั้นคือใคร แล้วตอนนี้รู้ยัง ยังไม่รู้ เขาบอกว่าอย่าทำให้ฟุตบอลต้องร้องไห้นึกออกปะ คติเขาว่าไง เชื่อในแห่งพลังมิตรภาพดีวะส่งบอลมาให้เพื่อน เวลามึงเล่นบอลมึงพูดอย่างนี้เหรอ ไม่แต่แบบในใจมันเป็นอย่างนั้นอะ คือไม่ได้พูดแต่สื่อสารกันด้วยแบบ ใช่ ว่าอิน แบ เน บ อ ว่า ร์ รู้เลยว่าแบบ ก็คือ ส่งบอลให้คือแบบเชื่อใจนึกออกปะเพราะแบบในสนามไม่ค่อยมีใครส่งให้กัน ก็เลยส่งให้ปะแล้วเพื่อนก็ส่งกลับมาก็แบบพอเล่นก็เล่นทั้งวันเย็นช่วงมัธยมมันติดหนักมากกลับบ้าน2 ทุ่มอะไรเงี้ยพอเล่นแล้วเหงื่อมันออกเยอะเข้าเรียนต่อแล้วห้องแอร์คือแบบโอ้โหดีนะมีแต่เพื่อนผู้ชายมันเลยอับด้วยกันก็นั่งดมด้วยกัน เล่นแล้วก็เหงื่อเฉอะอยู่อย่างนั้นอะ บางทีเราก็ดูแลตัวเองแล้วไง ถูกต้อง แต่มันยังดูแลไม่พอ ต้องดูดีด้วยเรียกว่าแบบพอเตะบอลเสร็จถึงแม้จะมีแต่เพื่อนผู้ชายแต่ก็ต้องดูดีไว้ก่อนนึกออกปะ ใช่ ไม่อยากให้แบบว่าเสื้อมันเหลืองเพราะคราบเหงื่อ เอาจริงนะไม่ต้องเตะบอลนะ แค่เดินไปเฉยๆเนี่ยมันก็แบบเหงื่อออกเลย อากาศประเทศไทยมันร้อน ใช่ ผมพูดจริงๆนะ ผมอุตส่าห์ใช้โรออระงับกลิ่นแล้วอะแต่ก็ดันทิ้งคราบที่แบบอยู่ในใต้วงแขนเสื้อไว้อยู่เลย บางทีผมต้องทิ้งเสื้อนักเรียนไว้หลายตัวเลยตอนเด็ก แต่ผมเนี่ยมีตัวช่วยหนึ่งอย่าง เป็นตัวช่วยที่ทำให้ไม่เกิดปัญหาคราบเหลืองบนเสื้อนักเรียน
ด้วย Nivea Men Black and White ครับไม่ทิ้งคราบเหลืองบนเสื้อขาว ไม่ใช่เฉพาะเสื้อขาวนะครับ ยกตัวอย่างเลยอย่างผมเองเนี่ยผมชอบใส่เสื้อยืดสีดำใช่ไหมถ้าใช้ตัวนี้เนี่ยมันยังช่วยเรื่องไม่ทิ้งคราบขาวบนเสื้อดำด้วย แล้วนอกจากเรื่องไม่ทิ้งคราบนะครับผมอย่างที่บอกไปว่าผมเนี่ยเป็นคนเหงื่อเยอะชอบใช้สูตร Black and White ที่สุดเลยครับผมเพราะว่าช่วยลดเหงื่อแล้วก็ระงับกลิ่นกาย72 ชั่วโมงด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยมั่นใจทุกการยกเลยครับ มีทั้งแบบสเปรย์และโรลออนนะครับ ใครอยากวงแขนแห้งสบายไม่ทิ้งคราบ แบบพวกเราก็สามารถซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยครับผม ในเมื่อเรามั่นใจแล้วเรียกว่าเติมความมั่นใจเรียบร้อยงั้นเราไปแข่งเกมกันเลยด้วยพลังแห่งมิตรภาพ เดียวสุด ยกที่ 2 ฟู้ดวอลเลย์บอล มาถึงยกที่2ของเรายกนี้เราจะเริ่มเล่นเกมกันแล้ว แบบจริงจัง เรียกได้ว่าต้องเรียกเก็บคะแนนกันด้วย บอกเลยว่าท้ายคลิปวันนี้เนี่ยก็คือจะรู้เลยว่าถ้าใครที่แพ้เนี่ยเราจะมีบทลงโทษกันด้วย มีบทลงโทษด้วยเหรอ แน่นอน อย่างที่เราบอกว่าเรา3คนเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะแบบว่าเก่งมากในเรื่องของฟุตบอลแต่ว่าถ้าเราจะมาเล่นกันแบบว่าง่ายๆอย่างเงี้ยมันคงไม่ได้ใช่ไหมล่ะเราก็เลยจะมีเล่นเกมคุณรู้จักวอลเลย์บอลป่ะรู้จัก วอลเลย์บอลที่ใช้แขนตบ ใช่ นะครับ แต่ว่าอย่างที่เราบอกว่าเราจะวัดสกิลด้วยขาใช่ไหมเราเลยใช้เกมที่ชื่อว่าฟู้ดวอลเลย์บอลเกมง่ายๆมากคือปกติวอลเลย์บอลเราจะใช้มือแต่อันนี้คือเราก็จะนั่งแล้วก็ใช้ขาในการเล่นวอลเลย์อย่างเดียว นั่งด้วยเหรอ นั่งด้วย คุณคิดว่าสกิลความแข็งแรงของขาคุณเป็นยังไงบ้าง ผมยังหนุ่มอยู่ยังแน่น พูดอย่างนี้คืออะไรมันยังไงก็เดี๋ยวก่อนชิมอนชิมอนมันด่าผมแกอ่ะไม่เดี๋ยวนะซียังผมเต้นทุกวันไงแล้วแบบว่ายังได้อยู่ พี่ก็ออกกำลังกายอยู่ทุกวันครับผมแล้วพี่อ่ะ พี่แข็งแรงดีแน่นอนครับผมพี่ออกกำลังกายทุกวันเหมือนกัน แต่อย่างที่บอกเกมนี้มันใช้ขาอย่างเดียวใช่ไหมแต่จะให้เรามาแบบเล่นๆกันเองอย่างนี้คงไม่ได้ เราต้องมีแบบว่าตัวแทนที่มาสอนเราผู้ช่วยงั้นเชิญเลยดีกว่าครับตัวแทนนักฟุตบอลนะครับจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเชิญทั้ง3คนก็คือเป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนสวนกุหลาบเดี๋ยวเราจะต้องเล่นเกมกันครับพี่จะรบกวนน้องๆช่วยพี่กันหน่อยอย่างนั้นพี่เลือกก่อนเลยนะงั้นพี่เลือกโค้งเลยกันไม่ได้เรามั่นใจอะอยู่กับน้องชนะแน่นอนงั้นพี่เลือกน้องเลย ผมขอเลือกตัวที่ไซส์เท่ากันแล้วกันนี่คนนี้ครับผม งั้นผมอยู่กับน้องคนนี้โอเคแต่ละทีมมีความมั่นใจอยู่แล้วครับผมถ้าพร้อมแล้วไปเล่นกันเลยจ้าถ้าพร้อมแล้วเริ่ม เอาละครับ เปิดเกมมาแล้วครับและคะแนนแรกทีมชิมอนได้ไปแม่ฝั่งหงก็โต้กลับเลยครับชิมอนสวนแม่ลูกนี้ไม่ได้โดนส่วนไหนของหงนะครับทำให้ฝั่งหงได้คะแนนไปเลยครับ ทีมหงได้เสริมลูกนี้ซิงทำได้อย่างสวยงามเลยครับตอนนี้ทุกคนเสมอกันที่1คะแนนครับมาต่อกันเลยโอ้โหเกมกำลังสนุกเลยทีเดียวครับไม่มีใครยอมใครนะครับคะแนนนี้ตกเป็นของหงเลยครับ จริงว่ะไอ้บอสของจริง มาครับหงได้เสิร์ฟโชว์ลีลาเสร็จด้วยครับและชิมอนโต้กลับไม่สำเร็จครับแม่คะแนนตอนนี้ตกเป็นของทีมซิงเลยครับ ออกหมดแล้วเหรอเราถามถึงเวลาต้องเปลี่ยนฝั่งนะครับทีมชิมอนยังตามหลังทีมหงและทีมซิงอยู่เลยครับ รอบ2ครับไปครับเปลี่ยนฝั่งแล้วอะไรจะดีขึ้นไหม ลงแล้ว พลังทีมเวิร์กทั้งหัวและเท้าครับทำให้ทีมซิงรับเพิ่มอีก1ครับแม่แรงไปนิดนะหงสิงรับเพิ่มไปอีก1เลยครับไปเลยลูกนี้แรงไปหน่อยครับโอ้โหสู้สุดใจไม่มีใครยอมใครเลยแหละครับเกมนี้สิงเตะแรงไปนิดครับคะแนนเป็นของทีมหงเนี่ยมาทีมหงเสิร์ฟแม่หงทุ่มสุดตัวครับฝั่งชิมอนรับแบบนี้คะแนนตกเป็นของทีมหงเลยครับมาครับถึงเวลาต้องเปลี่ยนฝั่งครับคะแนนตอนนี้ทีมซิงนำไปที่5คะแนนหง4คะแนนรั้งท้ายคือทีมชิมอน2คะแนนครับมาครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
สิงได้คะแนนไป มึงไม่เข้าข้างอ่ะ แม่หงทำติดแม่นเลยครับ ไปวอย อ่ะหงรับเพิ่มไป ฝั่งกูเหงาจังเลยเว้ย เกิดมาเพื่อไม่ยอมกันเลยนะครับแต่ละคน โอ้โห ออกเฮ้ยลงเส้นลงครับกรรมการ ลงนี่ลงสีน้ำเงินนะลง ขอนะคะแนน ให้ชิมอนละกันคะแนนนี้แล้วก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการแข่งขันที่ดุเดือดสุดๆครับ เดี๋ยวเราไปสรุปคะแนนกันครับ เอาละครับทุกคนนะครับก็เกมเมื่อกี้ได้จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาสรุปคะแนนกันดีกว่านะฮะคิดว่าใครได้คะแนนเยอะที่สุด เฮ้ยเราจะไปมั่นใจอะไรเรามันถูกมั่นใจ ผมน่าจะเยอะที่สุดครับทีมพวกผม2 คน ไม่พูดเยอะครับ ผมที่หนึ่งอยู่แล้วครับ สรุปคะแนนดีกว่า คะแนนอันดับหนึ่งคือพี่ติงและน้องท็อปนั่นเองครับสำหรับที่สองนะครับผมนั่นก็คือน้องฮงกับน้องโวยนั่นเองนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมเป็นทีม ที่เท่าไหร่นะ ที่สามครับผม อ๋อสุดท้าย ก็ที่3แล้วกันพี่ สุดท้าย ที่3 อ๋อที่3สุดท้าย พี่เอานัวแม็กผม ผมมาขอนะแล้วนี่ก็คือคะแนนของยกที่ 2 นะครับ ก็จัดอันดับกันที่เรียบร้อยยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ น้องท็อปนะครับ น้องวอย น้องพีนะครับ ขอบคุณนะครับ ตัวแทนนักฟุตบอลจากโรงเรียนศูนย์กุหลาบวิทยาลัย ขอบคุณมากสนุกมากน้องเดี๋ยวปลายปีนี้ที่จะขึ้น อันนี้ก็คือแค่แบบออเดิร์ฟ อันนี้คือเล่นเกมของขำแต่ปลายปีนี้จะมีแบบว่ามหกรรม เรียกว่าเป็นประเพณีของ4โรงเรียนจตุรมิตร มีกรุงเทพคริสเตียน มีอัสสัมชัญ สวนกุหลาบ แล้วก็เทพศิรินทร์ก็ไปให้กำลังใจน้องๆกันได้นะครับ 15-22 ครับ ขอบคุณครับ ยกที่ 3 ดวลลูกโทษ เอาละครับทุกคนนะฮะ ตอนนี้นะครับผมเข้าสู่ยกที่ 3 เกมสุดท้ายแล้วนะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับจะมาวัดสกิลความแม่นนั่นเองนะครับผมกติกานะครับง่ายๆเลยยิงเข้าโกนะครับที่มีป้ายคะแนนอยู่ข้างหลังแล้วนะครับผมใครได้คะแนนเยอะที่สุดก็จะได้คะแนนตามนั้นไปถ้าใครที่คะแนนน้อยที่สุดแน่นอนบทลงโทษนั่นเองนะครับ เกมที่แล้วอาจจะมีน้องช่วย ครับผม แต่เกมนี้ต้องพึ่งตัวเองแล้ว ใช่แล้ว แต่ถามสกิลก่อนดีกว่า สกิลคุณฟุตบอลก็น่าจะโหดกันอยู่ เพราะว่าตอนผมเห็นสตาร์ลิมปิกคุณก็ ผิวไหวมาก ผมบอกเลยกับจุดโทษเนี่ย 100% 100%เข้า พลาด 100% พลาด 100% ถามชิมอนดีกว่า ชิมอนก็เป็นนักบอลมาก่อน ใช่แล้วครับ เป็นยังไง ความแม่นนี่บอกเลยว่าแม่นทุกอย่าง แม่นทุกอย่าง แม่นทุกอย่าง อย่างยิงนกได้ ไม้ ไปตังไงต่อนะโห พี่ซิงดีกว่าครับผม ฮะ ความแม่นของพี่เนี่ยยังไง พี่บอกเลยว่าแต่ก่อนพี่เป็นอดีตนักฟุตบอล เล่นตำแหน่งไหนครับตำแหน่งไหน ฮะ เล่นตำแหน่งไหน คิดก่อนมันมีตำแหน่ง โอเค เดี๋ยววัดกันดีกว่า โอเค ยกที่ 3 เกมนี้อาจจะเป็นเกมตัดสินของคุณก็ได้ อ่า เพราะอย่าลืมว่าในเกมนี้จะต้องมีบทลงโทษด้วย ใช่ครับผม พร้อมไหมฮะ พร้อมฮะพร้อมลองดู อย่างที่บอกเลยมีแต้มมี 5 ลูก ใครได้คะแนนเยอะสุดชนะไป ครับผม โอเคจะพร้อมแล้วไปกันเลย ยกนี้คือยกสุดท้าย เด็กดูอยู่พี่ซิงบอกเลย พี่จะไม่ทำให้คริสเตียนผิดหวังเฮ้ยสวนกุหลาบดูเลย เดี๋ยวยิงเลข 10 ให้ดูอ่ะคริสเตียนเว้ย ไป เข้าอยู่เดี๋ยวยิงเลข 10 ให้ดูก่อนเกือบโฮมต่อ ในฐานะศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัย นี่คุณรุ่นอะไรนะ ไอ้ผม140 140 น้องรุ่นอะไรครับ149 เดี๋ยวคุณอาเขาจะเตะให้ดู คุณอาเขารุ่น 140 อยู่สวนกุหลาบ มาดูกันว่ารุ่นพี่สวนกุหลาบวิทยาลัยจะทำให้รุ่นน้องของเขาผิดหวังหรือไม่ นี่มันลูกแรกใช่ปะเอาสัก 20 ก่อนแล้วกัน เอ้ยลีลา ไม่เป็นไรนะหงเอา 10 คะแนนไปก่อน เข้าดีกว่ากูเยอะ คนที่ 3 ชิมอน อดีตนักฟุตบอล ถ้าเกิดเข่าเขาไม่เจ็บเนี่ย
ระดับโลกระดับโลกไม่พูดดีกว่า อ่อนให้เข้ากันก่อ ตอน นนี้แต่ละคนเท่ากันที่ 10 คะแนนนะครับ ไปแล้วพี่ทิงไปแล้วพี่ทิงเฮ้ยอันนี้นับไหมนับไหมครับ ลูกนี้ชวดไปนะซิง ลูกที่ 2 ของพงเลยครับ เอ้ยเอ้ยโอ้โห 30 คะแนนอย่างสวยงามครับ โอ้โห ครับพี่ชาย ไม่กดดันไม่กดดันเลย ดูครับชิมมอนท่าดีมากครับ ท่าดีแต่ทีเหลวครับ โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่เข้าใจพี่เข้าใจชัยชนะของเรามาแล้วว่ะ ไปแล้ว รอบที่ 3 ซิงจะทำได้กี่คะแนนครับ ไม่ต่างกับชิมมอนเลยนะครับแม่ โอ้โห ผมฟาดไปที่ 40 คะแนนครับ เอ้ยลงทำได้ครับผม ชิปมอนเหมือนจะมาทาง 40 คะแนนแล้วล่ะครับ ไปถึงจริงแต่ชวดไปอย่างน่าเสียดายครับ โอ้โห แข่งครบจบทั้ง 2 เกมแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าใครจะถูกลงโทษ มาก่อนที่เราจะไปสรุปเกมทั้งหมดครับเราไปไล่ทีละอันเกมล่าสุดที่เราเล่นกันก็คือเกมเตะฟุตบอลเล่นไปทั้งหมด3 รอบ คุณได้ทั้งหมด 80 คะแนนผมและชิมอนได้ 10 คะแนนฉะนั้นคนที่ชนะคือฮงฉะนั้นซิงกับชิมอนอีก1 คะแนนซึ่งฉะนั้นเป็นแค่เกมเดียวฉะนั้นเราเอาเกมทั้งหมด2 เกมที่เราเล่นกัน ประกาศคะแนนเลยดีกว่าประกาศคะแนนเลยเฮ้ยสบายไม่ต้องแย่ง คนชนะวันนี้มี 3 คะแนนเท่ากันก็คือ ซิงและพงครับ ยอดพี่ชายครับผมรายการจตุรมิตรวันนี้นะครับผมก็จบเป็นเท่านี้นะครับ เราจะไม่พูดทับผมเขามันชิมอนเขาจะเสียใจเอาไม่ได้เราจะไม่พูดชื่อเขาแต่ว่าคนที่แพ้ในวันนี้เราจะมีบทลงโทษด้วย ซึ่งบทลงโทษวันนี้คงรู้ไหมคืออะไร อยากเห็นแล้วจะเป็นบทลงโทษขอพูดอะไรนิดนึงได้ไหมกูมาทุกเทปกูโดนทุกเทป เราเอาของบทลงโทษมาวางตรงนี้เลยดีกว่า คัมมอน ขอเบิกของลงโทษจ้าคุณคิดว่าบทลงโทษคืออะไร ระบายสีอันนี้ให้ครบ แต่งเติมให้เต็ม เติมไม่เต็มจะได้กลับบ้าน ใช่ไหม ทาบนหน้า แล้วอันนี้คืออะไร คอหัวไง คุณนึกว่าคืออะไรรู้ป่ะทาสีตรงนี้แล้วแปะพร้อมหรือยัง เดี๋ยวเราจะวาดลูกบอลลงบนหน้าชิมอนด้วยสีแห่งมิตรภาพเดี๋ยวพี่ลงขาวไว้ให้ ถ้าสีนี้เข้าตาปลาสะบอดไหม ไม่บอกอยู่แล้ว ไม่บอกแค่มองไม่เห็น อันนี้มีความเป็นลูกบอลไหม จะพูดหน้าเตะมันก็ไม่ได้เนื้อวะ ไม่ถึงลูกบอลไงลูกบอล เนื้อวะน่ารักตบมือ รัฐมนตรีกระทรวงฟุตบอลนะ จ
บไปแล้วครับสำหรับจตุรมิตร EP ที่2นะครับวันนี้ฮงเปิดรั้วพาทัวร์โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชวนซิงและชิมอนเล่นเกมโดยใช้สกิลการเล่นฟุตบอลนัดกระชับมิตรกันสุดๆ EP หน้าจะพาไปโรงเรียนไหนและเป็นคิวของใครต้องติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ